สิบไม่เห็น
โชว์มาเอาไว้เป็นกลุ่มแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ร้อยเป็นกลุ่มดอกไม้แกสอนที่มันจะอยู่ตรงไหนดูครับแกครับมีใครเห็นดอกไม้ยาววิเศษไหมครับว่ามันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ผมเห็นยักษ์แป๊บมาดูกิ่งก้านสาขาสวยสดงดงามแบงค์ร้อย